โออิชิไอซ์เลมอนทีแมตสนุกหลุดกรอบความสดชื่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล้นฟีดครับครับผมเปิดฟีดกันสักหน่อยวันนี้เฮ้ยเป็นนางเอกวีอิวสลิกอะเยอะช่วงนี้อ๋อชื่ออะไรนะพันรักแมวขึ้นเยอะมากเพราะว่าไม่ได้ชอบหรอกนี่กูโกรธอยู่เนี่ยแม่เมื่อกี้คุยกับพี่เฟยว่าเดี๋ยวนี้น้องเขาเพิ่งม.6 แล้วแบบเดี๋ยวนี้เด็กม.6 เด็กมัธยมโตไวมากใช่แล้วก็มีอีกอันหนึ่งแมวส้มล่าสุดเขามีแฮชแท็กขึ้นมาบอกว่าแมวส้มแกล้งเจ็บตาทำไมแก้เป็นคลิปดูดิมันแกล้งเจ็บตามันปิดตาไปข้างหนึ่งแล้วมันไม่ได้เป็นแค่อีตัวนี้ตัวเดียวเปิดตาอ้าวก็ปกตินี่คือแล้วเจ้าของเนี่ยก็พาไปหาหมอถูกไหมแล้วก็เสียตังค์ฟรีจริงๆไม่ได้เป็นไรมันก็แค่ก็เหมือนเมื่อกี้ที่จับลืมตาเข้ามาแล้วปกติแต่ถ้าคนเลี้ยงแมวอ่ะคุณเขารักสัตว์ไงเวลาเห็นนิดหน่อยเขาต้องรีบแล้วเดี๋ยวมันเป็นอะไรหนักขึ้นมาแต่ในใจแมวส้มมันคงคิดว่าวันนี้ว่างจังวะเจ้าของอยู่บ้านซะด้วยเจ็บตาให้เสียตังค์เลยดีกว่าวันนี้คนในฟีดของเราที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้เขาคือนักธุรกิจสาวอายุน้อยเรียกว่าอยู่ในวงการมาก็นานแล้วก็จะเห็นเขาเนี่ยอยู่ในฟีดทุกอันเจ้าของเพลงฮิตไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้านึกถึงดิสนีย์จะนึกถึงหน้าเธอขอเชิญครับพี่อู๊ดอนิสราครับสวัสดีครับเฮ้ย energy เชิญพี่อู๊ดมาดีกล้องไหนกล้องนี่ใจเย็นเราคุยเหมือนว่าเรานั่งคุยเล่นแบบว่าเหมือนมาบ้านพวกเราก็มานั่งคุยเล่นไปน้ำกินได้นะครับขอบคุณมากค่ะเมื่อเช้าบอกก่อนว่าแต่งหน้ามาใช่ไหมคะแล้วก็แบบช่างแต่งหน้าอุ้นชื่อโออิชิเหมือนกันชอบเฟยมากเอาละนี่ไม่ใช่แค่โออิชินั้นนะต้องโออิชินี่ด้วยพี่อูนตามธรรมเนียมรายการฟีดของแต่ละคนเนี้ยเป็นยังไงช่วงนี้สนใจอะไรอยู่ครับคือมันต้องดูใน explore ใช่ไหมครับผมไม่ต้องเปิดให้ดูด้วยแต่ผมขอดูแรงมากคือเมื่อกี้ว่าโอเคค่ะวันนี้สวยมากก็โอเคเป็นน้องหมาเป็นนางเงือกเป็นเจ้าหญิงเป็นบาร์บี้เป็นแต่งหน้าเป็นปูดองเป็นเนี่ยปูดองปูไข่ดองชอบอย่างนี้มากคือฉันสามารถนั่งดูแบบแมวเกาะก้นเด็กได้เลยอ่ะแมวอะไรนะแมวเกาะก้นเด็กดิสนีย์ครึ่งหมาครึ่งแมวครึ่งเด็กครึ่งแต่งหน้าแล้วก็คลิปตลกคลีนไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัวเสพอะไรช่วงนี้แบบชอบอะไรชอบดูอะไรเป็นหลักอย่าง TikTok เนี้ยดูอะไรอุ่นไม่ได้อยู่ในนั้นนานค่ะหลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบเราดูเป็นแต่ดูเป็นคนทำคลิปบ่อยแต่ว่าไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนานหรอเพราะว่ามันเจออะไรเยอะเกินไปว่ามันเต็มมันเป็นคนหลงเข้าไปได้ง่ายใช่เราเคยถ่าย TikTok ถึงแบบตี 5อย่างเงี้ยซึ่งถ้าดูจริงๆก็จะตามหา challenge ค่ะเหมือนแบบว่าวันนี้แต่งหน้าลุคนี้อยากได้เพลงแนวนี้เพื่อให้มันเป็น challenge ในช่วงนั้นแล้วก็จะออกมาแล้วถ่ายรีวิวเยอะกว่าเหมือนตั้งโกไว้ในการเล่น TikTok แต่ละวันมันจะได้ไม่หลุดธีมแล้วส่วนใหญ่คือมันจะฟีดอะไรที่เป็นแบบบางทีดราม่าเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบพอเราเห็นอย่างนั้นเยอะบางทีเรากลัวที่จะเคยไหมคะว่าเวลาเราเห็นคนโดนด่ามีดราม่าอะไรเยอะเราก็รู้สึกว่าแพนิคกูจะเป็นเราไม่มันเป็นเราไปแล้วย้อนกลับมาถึงจุดของความเป็นนักธุรกิจDiamond Grain คือสิ่งแรกของพี่เลยป่ะใช่ค่ะอุ่นไม่เคยทำงานประจำเลยค่ะแบบหมายถึงว่าเรียนนิเทศจุฬาใช่แล้วก็ทำ Diamond Grain เลยไอธุรกิจเนี่ยไม่ใช่ความต้องการของอุ่นค่ะแล้วก็พี่แพ็คใช่ไหมก็คือเรียนอยู่จีน long distance relationship เหมือนแบบนางจีบฉันเสร็จปุ๊บก็ไปจีนเลยเท่ากับว่าเขาเรียนจีนอุ่นเรียนไทยปี 3ปุ๊บพี่แพ็คก็เรียนจบเพราะเขาเรียนเร็วกว่า1 ปีเสร็จปุ๊บกลับมาไทยค่ะแล้วโมเมนต์นั้นมันเป็นแบบจำได้ว่าสิ่งที่เขาพูดก็คือเนี่ยอยู่ด้วยกันมาแบบคบกันมาก็อยู่ห่างกันมาตั้งนานแล้วไม่อยากทำงานที่ได้อยู่ใกล้ๆกันหรออะไรแล้วก็บอกตอนนั้นรู้สึกยังไงแล้วคุณอยากทำอะไรก็บอกว่าสิคะ
อุ่นโชคดีที่เขามาชวนลงปี 3เพราะว่าตอนปี 3เราจะยังไม่มีคำถามว่าจบไปแล้วทำอะไรมากขนาดนั้นเนอะคะมันจะมีความแบบว่า อะไรก็ได้อะไรก็ได้ ทำไปทำ มีอะไรเข้ามาก็ทำหมด ลองผิดลองถูก ใช่เราก็ทำแล้วก็พอพี่แพคมาชวนปุ๊บอะก็คือเราก็รู้สึกว่าในเมื่อเราไม่ได้มีอะไรในใจก็ไม่น่าจะแย่ถ้าเกิดว่าจะได้ลองทำพี่แพคอะจะมารับอุ่นทุกครั้งที่เรียนเสร็จเขาจะรู้ตารางเรียนอุ่นในทุกๆวันที่เรียนเสร็จ15 นาทีหลังจากเรียนเสร็จพี่แพคจะจอดรถที่คณะแล้วก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปหาวัตถุดิบมาทำขนมวันนี้ทุกวันติดกันทั้งปีค่ะก็คือพี่แพคซึ่งอยากทำธุรกิจแล้วเราเป็นคนที่เขาอยากให้เรามาช่วยคิดว่าจะทำอะไรคือเราตั้งธุรกิจไปแล้วว่าเป็นธุรกิจขนมวันนั้นแหละเราเลยเป็นคนเลือกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟชั่นไม่แต่งตัวไม่แต่งหน้าไม่ดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นบิวตี้แฟชั่นอะไรเงี้ยตอนนั้นตัดออกก่อนก็จะเหลืออะไรล่ะก็อาหารใกล้ตัวสุดใช่ไหมคะก็ไปซื้อเตาติ๋งกันมาแล้วก็เริ่มทำขนมตอนแรกทำคุกกี้ค่ะคุกกี้บาร์บราวนี่คือแบบทำทุกอย่างที่ในยุคนั้นเขาทำกันแต่ว่ามันไม่เวิร์กเลยสักอย่างหมายถึงว่าได้โปรดักต์แล้วว่าเนี่ยแหละคือคุกกี้ที่ฉันอยากขายแล้วมันอร่อยมากมันเป็นคุกกี้ธัญพืชที่แบบไม่ได้ใส่แป้งเพิ่มอะค่ะก็จะเป็นแบบตัวถั่วเยอะๆเกาะกันซึ่งปัจจุบันเราเริ่มเห็นมีคนขายแล้วนะเป็นอาหารเฮลตี้ในยุคนั้นใช่พี่แพคก็ตอนปี 4ขับรถไปตามคาเฟ่ในปั๊มเพราะในปั๊มจะมีร้านกาแฟเราก็แบบฝากวางแบบรับซื้อขนมไหมคะวางไหมคะคนรับประมาณครึ่งนึงหลังจากนั้นประมาณเดือนนึงส่วนใหญ่แล้วคืนหมดเลยค่ะทำไมอ่ะมันขายไม่ได้ใช่แล้วคือส่วนใหญ่ร้านคาเฟ่พวกนี้เขาไม่ได้ซื้อขาดเขาก็จะให้เราวางใช่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย3 ทั้งปีเลยค่ะแต่พอเรียนจบมันเริ่มมีความจริงละเริ่มแบบเพราะว่าในขณะที่อุ่นทำขนมพี่แพคอะไปเช่าโกดังเพื่อที่จะทำโรงงานแต่คุกกี้ยังไม่ขายไม่ออกเลยนะไม่มีโปรดักต์ตอนนั้นไม่มีโปรดักต์แต่คือมีโรงงานแล้วใหญ่แค่ไหนคือขนาดมันจะเป็นห้องแถว2 ห้องติดกันแต่ลึกมากค่ะลึกแบบลึกยิ่งกว่าห้องนี้อีกแล้วตอนนั้นก็คือจากเดิมที่อุ่นทำอบขนมในเตาเต็งในห้องหอก็คือย้ายไปที่โรงงานนี้แล้วก็นอนที่นั่นเลยค่ะครับตื่นมาอบขนมตื่นมาอบขนมตื่นมาอบขนมวันไหนไม่มีเรียนตอนนั้นโปรดักต์ยังเป็นคุกกี้อยู่แล้วของไปอยู่ไหนอะเราทีละน้อยๆใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าอร่อยก็กินเองถ้าไม่อร่อยก็ต้องทิ้งค่ะแล้วไปหมดเลยนะไปมหาลัยไปเพื่อไปหาอาจารย์ฟู้ดไซน์ว่าทำไมมันถึงมีกลิ่นเหินออกมาอุ่นอยู่กับธัญพืช3 ปีเต็มซึ่งไม่ได้พยายามนึกว่าจะได้แต่ว่าแรกละแต่ว่าเราเพิ่งรู้ว่าเราโง่มากจริงๆเราโง่แบบเราไม่รู้เลยว่าอันนี้คืออะไรเราไม่รู้ว่ามันคายแบบอากาศจะไปออกซิไดซ์ยังไงคือเราไม่รู้อะไรเลยแต่เราแค่ที่มันพังว่ะทำใหม่มันพังว่ะทำใหม่มันพังทำไมมันพังทำไมค่ะแล้วก็ค่อยๆมีบัดเจ็ตน้อยลงเรื่อยๆจนมันมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสแล้วอะคือพี่แพคเนี่ยจะเป็นคนจัดการเรื่องการลงทุนถูกไหมคะครับเขาไม่เคยเอาความเหนื่อยยากตรงนั้นมาแตะเราเลยแต่มันมีครั้งหนึ่งที่แบบเราแบ่งค่าขนมกันนะเราจากกินอะไรก็ได้ก็จะต้องเริ่มกินร้านธงฟ้าทุกอย่างมันจะยากขึ้นแต่เราไม่รู้ตัวว่ามันยากขึ้นเพราะว่าเขาเนียนมากเช่นแบบเขาจะบอกเราว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวกันซึ่งเป็นร้านธงฟ้ามันก็จะประมาณเริ่มต้นที่25 บาทต่อถ้วยใช่ไหมคะเราจะยังกินพิเศษลูกชิ้นเหมือนเดิมแต่เขาจะเริ่มไม่กินลูกชิ้นกินแค่บะหมี่เสียสละน่ารักซึ่งเราไม่รู้ตัวด้วยตอนนั้นเราไม่รู้เลยค่ะเราไม่รู้จริงๆแล้วเรารู้สึกอยากกินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะเขาจะพูดว่าเดี๋ยวมันมีไปกินเลยวันนี้ป๊าปิ๊ต้องไปกินข้าวกับที่บ้านแต่จริงๆแล้วเขามีแค่งบแค่ให้กินคนเดียวแต่เขาไม่ปฏิเสธเราเขาไม่ยอมน่ารักอะเขาไม่ยอมอะแล้วคือสิ่งที่เขาบอกกับอุ่นก็คือการที่เราเอาชีวิตเราอะมาช่วยกันตรงเนี้ยเขาต้องรับผิดชอบเราเป็นเรื่องที่ดีมากใช่แล้วคือมันมีโมเมนต์ที่แบบอุ่นเรียนจบมาซึ่งตอนนั้นเรียนจบมาประมาณปีกว่าปีครึ่งเกือบ2 ปีอุ่นได้ทองเส้นเล็กๆมาจากคุณลุงตอนที่รับปริญญาค่ะพี่แพคเดินมาประมาณว่าแบบขออนุญาตเอาทองไปจำนำได้ไหมแบบเดี๋ยวจะรีบคืนเลยเลยแต่ว่าอุ่นวันนั้นแวบแรกที่อุ่นสังเกตเธอเลยว่าแต่ก่อนเขาจะมีแหวนซึ่งเป็นแหวนที่เขารักมากเพราะเป็นแหวนที่ป้าเขาให้แล้วเหมือนแบบอุ่นสังเกตที่มือว่าแบบแหวนมันไม่อยู่แล้วอะแล้วแบบภาพมันแบบรีวกลับมาว่าแบบบะหมี่ที่เขาไม่กินจังหวะแฟลชแบ็คแล้วก็มาแฟลชแบ็คว่า
นี่เราอยู่ในห้องเนี้ยกันมา โดยที่เราไม่ได้ไปแม้กระทั่งทะเลอะเราอยู่อย่างนี้กันมาแล้ว เป็นปีๆแล้วอะ เป็นปีๆแล้วที่พี่แพ็คต้องรับความกดดันนั้นคนเดียวอะ อืม แล้ววันนั้นคือวันแรกที่อุ่นเขียนเว็บ Diamond Gate ค่ะนั่นคือจุดเปลี่ยน นั่นคือจุดเปลี่ยน เขียนเว็บ เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็รู้สึกว่าไปร้านไหนก็ไม่รับ เราก็รู้สึกว่าแล้วเราจะวนอยู่แบบนี้จริงๆเหรอวะที่รอให้คนตรงกลางมารับเราเพื่อที่จะไปเจอลูกค้าอะไรอย่างเลยค่ะตอนนั้นโชคดีที่ขนมมันอร่อยแล้วค่ะแล้วก็รับจัดสแน็คบ็อกซ์นู่นนี่คือเงินมันไม่มีก็ต้องหาธุรกิจที่มันไม่ต้องลงทุนเยอะสแน็คบ็อกซ์เราเอาเงินลูกค้ามาค่อยไปซื้อของได้เลยจำได้ว่าเอาเงินก้อนสุดท้ายไปซื้อที่กดฝาชาลุงโพแล้วก็ปั๊มแล้วก็ทำเว็บขึ้นมาซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเรารู้สึกเลยไหมว่ามันจะเป็นธุรกิจที่แบบปังเลยเนี่ยอุ่นบอกว่าอุ่นรู้สึกทุกอย่างที่ทำอะรู้สึกว่าร้านนี้จะรู้สึกว่ามันจะเวิร์กตลอดอะแต่มันแทบไม่เคยเวิร์กอะแต่อันเนี้ยมันเป็นแรงพุชที่เราเลิกเอาตัวเองมาเป็นจุดศูนย์กลางของธุรกิจแล้วเรารู้สึกว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของเราแล้วเราจะไปทำงานอย่างอื่นแล้วเพราะเรารับไม่ได้กับความกดดันอีโก้มันหายไปหมดแล้วเพราะว่ามันอยู่กับปากท้องแล้วใช่มันคือแบบสิ่งที่มึงคิดมาทั้งหมดมันผิดมึงก็ต้องยอมรับให้ได้อะไรเงี้ยก็มานั่งคิดเราทำตรงเนี้ยเพราะเราอยากได้แบบทุกคนอยากได้หมดเราอยากได้แต่ว่าคนจ่ายเงินยังไม่อยากได้อะเนาะปะก็เลยเริ่มใหม่กลายเป็นแบบมานั่งคิดว่าแล้วคนกินข้าวเช้ากี่บาทต้องอยู่ในแพคเกจจิ้งแบบไหนแล้วถ้าเกิดแพคเกจจิ้งต้องสั่งแบบที่มีกระดาษเป็นอยู่แล้วเราเพิ่มลายได้ไหมนะให้มันรู้สึกเหมือนเป็นของขวัญอุ่นน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำกล่องไปรษณีย์ที่เป็นลายเป็นเหมือนของขวัญในกล่องอย่างนี้ค่ะเหมือนกันเป็นว่าทุกบาทมันถูกคิดอะตั้งแต่นั้นมาก็มีDiamond Gateเลยค่ะตอนนั้นคือวันที่ประสบความสำเร็จนี่คือใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่ปีครับ3 เดือนค่ะฮะพอประกาศปุ๊บแล้วมันวิ่งตัวเลขมันวิ่งอย่างนี้เลยพอเราทิ้งตัวเองออกอะลูกค้าจาก1 คนนะคะเดือนเดียวนะลูกค้าจาก1 คนกลายเป็นประมาณ500บ้านต่อวัน500เป็นพันเป็นหลายพันค่ะแล้วโรงงานก็ได้ใช้จริงๆวันนั้นแหละใช่แล้วพี่พักก็ว่าหรือว่าทำไมเขาต้องทำสถานที่นี้ขึ้นมาให้เรารู้สึกต้องแบกค่าน้ำค่าไฟด้วยเขาบอกว่าปาปีไม่ได้ทำเพราะว่าเชื่อว่ามันจะต้องทำได้เดี๋ยวนี้แต่ปาปีเชื่อว่ามันจะทำได้อะคือเขามองไกลกว่าเราจะมองใกล้ๆทุกอย่างเรามองใกล้ๆเพราะว่าดีเทลเล็กๆมันจะเก็บทั้งหมดแต่อะไรที่ไกลทั้งหมดพี่แพ็คเป็นคนทำทั้งหมดเลยเพราะว่าวันหนึ่งที่วอลลุ่มมันเข้ามาเราไม่มีพื้นที่ให้มันเนี่ยเละระยะเวลา3 เดือนที่มันแบบโตขึ้นไวมันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะคือตอนนั้นมันยังไม่มีอีคอมเมิร์ซเรายังทำเว็บที่แบบกดสั่งซื้อไม่เป็นแต่เรารู้ว่าคนชอบเซิร์ชถ้าเป็นสิ่งใหม่คนจะเซิร์ชใน Google เสมอแล้วเขาจะอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรหรือระบบการสั่งซื้อแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้ต้องทำยังไงอ่ะแบบเราคำนวณไว้ค่อนข้างจะครบด้านค่ะสมมติว่าขายวันแรกเนี่ยที่อยู่เนี่ยจากหอนี้อีกประมาณสัก5 วันจะมีไดบีจากหอเดียวกันมาสั่งแล้วกลายเป็นว่าหอเดียวกัน10 ออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะจากวันนั้น3 ปีที่อยู่ในโรงงานจนตอนนี้กี่ปีแล้วครับบริษัทเปิดมาประมาณ12 ปีค่ะ12 ปีใช่ตอนเนี้ยจากวันนั้น1นะตอนนี้7 แบรนด์อีก7 แบรนด์มีอะไรบ้างครับ Diamond Gate Molecology Home to My Heart ผักชมความหอมค่ะมี Compasso ที่กำลังจะเปิดจริงๆมีแบรนด์ที่ Connect กับพี่เต้าไว้ก็คือ Serious Snack แต่ยังไม่มีสินค้าเลยค่ะแล้วก็มีบีคินค่ะที่อันนี้จะเป็นแบบผลิตที่อเมริกาขายที่อเมริกาค่ะเป็นคีโตปะเป็นบาร์ใช่เป็นคีโตบาร์ค่ะแต่ว่าด้วยความที่ฟังชั่นอลฟู้ดมันก็คือจะเป็นฟังชั่นอลจ๋าๆเลยใช่แต่ผลิตที่นู่นค่ะแล้วมีวิธีการเลือกทำแบรนด์ยังไง1 แบรนด์ที่แบบสมมติว่ามันมีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งอาหารเสริมมีทั้งสกินแคร์อะไรเงี้ยมันมักจะไม่ใช่คำว่าอยากทำสกินแคร์จังแต่มันมักจะเป็นคำว่าทำไมมันไม่มีอันนี้มาแก้ปัญหาให้คนเป็นฟิลนั้นค่ะหรือว่าแบบถ้าเป็นไอเดียจ๋าๆที่มันไม่ได้เป็นแก้ปัญหาเช่นอย่าง Compasso เป็นแบรนด์เครื่องหอมใช่ไหมคะมันก็จะเป็นไอเดียที่มันจะโลกไปนิดนึงที่เรารู้สึกว่ามองไปในตลาดแล้วมันยังไม่มีถ้าแฟชั่นไปเลยใช่แฟชั่นไปเลยจ๋าปกติคนทำธุรกิจจะดูตลาดใช่ไหมคะว่าตลาดตรงนี้มันเป็นแบบขาดนะคนที่เขารู้สึกว่าโหตลาดนี้มันขึ้นอยู่เขาจะวิ่งเข้าไปใช่ไหมคะใช่ไม่เลยอุ่นจะวิ่งไปที่น่านน้ำที่แบบหมอแหล่อ่ะใช่แล้วตอนนั้นจำได้ว่าสิ่งที่ต้องตัดสินใจคือพี่แพ็คถามแบบเหมือนถามว่าจะใช้คำว่าซีเรียลหรือ granola เพราะถ้าซีเรียลง่ายเลยคนเก็ตเลยแต่ถ้ามันดังขึ้นมาจริงๆเจ้าใหญ่ถล่มเราเละเลยค่ะทำอะไรที่คนอื่นไม่ทำง่ายกว่าเยอะเลยเสื้อผ้าเกิดจากการที่อุ่นเป็นคนใส่เสื้อซ้ำทุกวันค่ะ
เราอยากทำแบรนด์ที่เจตนาอยากให้คนใส่ซ้ำแล้วเยินอะ อยากให้เขาได้ใช้เสื้อผ้าที่ตัวของเขาสำคัญกว่าเสื้อเราทำ apparel แล้วก็ lifestyle item ที่ไม่คิดถึงสิ่งที่คนอื่นมองเข้ามาเลยค่ะคิดถึงแค่คนใส่ค่ะหมายความว่าต่อให้สกรีนมันจะเป็นยังไงสำคัญว่าคนใส่นั้นมันตอบโจทย์เขาไหมจริงๆมันกึ่งเหมือนเสื้อวินเทจนิดนึงนะผมจะไม่แคร์คนมองเลยว่าเขาจะมองว่าผมใส่เสื้อขาดหรือเปล่าหรือเสื้อจะเก่าหรืออะไรแต่ผมแคร์ว่าผมใส่แล้วผมภูมิใจในมันคนที่รู้กันจะรู้ใช่ผมภูมิใจในมันคนเล่นเขารู้กันคนเล่นเขารู้ใช่เนี่ยพูดมาเนี่ยคือทำมาแล้วดีหมดเลยนะแต่ว่ามันต้องมีสิ่งที่ทำแล้วมันแบบบุ้งถ้าเป็นก่อนหน้าจะมี Diamond Gain อะทุกอย่างใช่แต่ว่าที่เราจะมี Diamond Gain อะมีแบรนด์ที่ปิดปรับเปลี่ยน2แบรนด์ค่ะอันแรกจะมี Diamond Gain Mo ที่เป็นเหมือนร้านคาเฟ่ที่ต่อยอดมาจาก Diamond Gain อยู่ในห้างค่ะตอนโควิดปิดพร้อมกันเลย6 สาขาแต่ว่าอุ่นกับพี่แพ็คเป็นคนไม่เอาตัวเองไป involve ในธุรกิจไม่ยืนมองธุรกิจเป็นธุรกิจแล้วก็รู้สึกว่าคือ Diamond Gain Mo มันอยู่ไม่ได้แน่นอนแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำโจทย์ก็คือเราทำยังไงให้พนักงานเราไม่เดือดร้อนก็เลยเปิดฝาชมหอมๆค่ะดึงคนจากร้านมาตอนนี้พนักงานในบริษัท Diamond Gain กี่คนครับ200ค่ะประมาณ200กว่าคนเหรอใช่ค่ะเยอะนะมีปัญหากับการจัดการคนไหมครับโอ้คืออุ่นไม่เชื่อว่ามีใครที่ไม่มีปัญหากับการดูแลคนแต่แค่ด้วยความที่เราทำทุกอย่างมาก่อนหมายความว่าตอนที่อุ่นทำDiamond Gainอุ่นอบขนมเองแพ็คของเองทำความสะอาดเองคือทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบวันที่อย.มาตรวจเอาแปรงสีฟันขัดร่องพื้นเองอะไรอย่างเงี้ย2 คนอะไอ้รูปที่แปะเป็นเหมือนแบบพนักงานเป็นม็อกอัพว่าแบบพนักงานต้องแต่งตัวยังไงที่เป็นแบบตัวอย่างก็กูเนี่ยว่าคือมันคือทุกอย่างที่เขาทำเราผ่านมือมาเรารู้ว่าความกดดันมันรู้สึกยังไงเรารู้ว่าเราต้องการทรีทเมนต์แบบไหนก็จะรู้เลยว่าอันนี้ยากแล้วเด็กช่วงนั้นก็คืออบไหม้แบบไหม้แล้วไหม้และไหม้และไหม้และไหม้อีกอะไรเงี้ยแล้วเราทำยังไงอ่ะคือตอนแรกก็จะดุแหละไหม้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ว่านี่ดุแล้วเหรอเอาดูสมมติก็จะแบบแต่พอมันจะร้องไห้ปุ๊บอะเราจะรู้สึกว่าเรารู้ว่าตอนที่เราอบไหม้มันรู้สึกยังไงอะเราเห็นเขาจะร้องไห้แบบหนูขอโทษจริงๆแบบหนูไม่ได้ตั้งใจเลยกลายเป็นกูที่ต้องเดินออกไปซื้อน้ำหวานมาปลอบมันเพราะมันแบบมันรู้สึกดาวมันไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นถูกไหมใช่หรือแบบน้องแอดมินอย่างเงี้ยทุกคนจะได้ยินชื่อเดียวชื่อเมย์เนี่ยเป็นแอดมินแต่ก่อนอ่ะมันยังไม่มีระบบรับออเดอร์เหมือนปัจจุบันค่ะแล้วประเด็นคือมันต้องเซฟใช่ไหมล่ะกูเคยทำส่งเองรั่วพิมพ์ไปเซฟไปแล้วก็จะเตือนเมย์ตลอดว่าเมย์แบบไม่ต้องเซฟนะไม่ต้องเซฟเพราะว่าอันเนี้ยเราไปตามกลับไปเจอไม่ได้เราไม่รู้ว่าเขาคือใครอะไรเงี้ย800ออเดอร์ตักลืมเซฟค้างหายหมดเลย800ออเดอร์ค่ะแล้วทำไงเมย์ก็นั่งรถมาที่โรงงานหน้าตาบวมหมดแล้วแล้วก็เดินมาแล้วมาหนูน่าแท็กซี่แบบเมื่อกี้หนูอยากให้รถชนอ่ะหนูตายไปเลยหนูแบบโอ้แล้วเปิดมาอย่างงี้สงสารเลยแล้วกูจะด่ากูได้ยังไงก็เลยจะกลายเป็นเราที่เรารู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรก็คือมาฮึบเดี๋ยวไล่กันใหม่แล้วกันไปตามกันใหม่ใช่แล้วกลายเป็นว่าเด็กๆในทีมตอนนั้นไม่มีใครกลับบ้านทุกคนนอนออฟฟิศ7 วันค่ะช่วยกันแต่ว่าอุ่นดุนะหมายถึงว่าทำงานมาก็ไม่ใช่ไม่ดุค่ะหมายถึงว่าเป็นคนเฟิร์มมากทีนี้ในมุมที่เราเป็นเจ้านายเป็นมุมที่เป็นนักธุรกิจสาวดุคนอื่นจังหวะโดนด่าคืนบ้างเนี่ยดราม่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างหนักช่วงแรกหนักมากคือไม่ยอมดราม่าช่วงแรกๆที่เจอเนี่ยมันจะมีหลักๆมันมี2เรื่องเนาะมีเรื่องเสื้อเคลมเสื้อเรื่องนึงอีกอันนึงคือยำเปรี้ยวใช่ไหมยำเปรี้ยวใช่คืออุ่นว่าจริงๆแล้วอ่ะแบบคาแรคเตอร์ของแต่ละแบรนด์ใช่ไหมคะซึ่งผักชมหอมมันเป็นแบรนด์มังสวิรัติที่ไม่ใส่ชูรสเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือการadjustรสชาติมันยากมากแล้วพอเราทำโรงงานขนมมาก่อนอะวิธีการแก้ปัญหาของมันจะตลกมากคือพอมันเปรี้ยวอะหลายๆคนก็จะคิดว่าก็รสมะนาวสิใช่ไหมแต่คือเราอะทำงานอาหารมาเรารู้ว่ามะนาวแต่ละรสอะมันมาความเปรี้ยวไม่เท่ากันไม่เท่ากันตักกรัมไม่ได้ใช่เราก็เลยซื้อเครื่องวัดความเปรี้ยวมาค่ะเป็นเครื่องวัดแบบเป็นเครื่องวัดแอซิดในมะนาวซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันแก้ปัญหาได้จริงแต่มันตลกคือแบบทำไมมึงก็แค่ทำไมไม่แค่ยอมรับไปเลยว่าก็ใส่มะนาวเยอะเกินอะไรเงี้ยแต่ก็ด้วยความที่เราไม่มีทางทำให้คนมาเข้าใจการทำงานของเราหลังบ้านถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คือจะ
จะไม่พูดเยอะขนาดนี้จะไม่อธิบายทุกอย่าง คือจริงๆแล้วแค่ทำของให้มันดีก็พอแล้วไม่ต้องบอกเขาว่าเราแก้มันยังไงก็ได้แต่แค่บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ค่ะก็พอแล้วไม่ต้องอธิบายออกไปเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอธิบายออกไปมันมีคนผิดมันมีคนถูกใช่ไหมคะมันจะมีคนตั้งคำถามเพิ่มอีกต่อให้เราอธิบายเท่าไหร่ก็แล้วแต่คนก็จะตั้งคำถามต่ออีกอยู่ดีทีนี้อูนในวันนั้นเปลี่ยนแปลงจากวันที่โดนดราม่าหนักๆพอโดนมาแล้วเปลี่ยนยังไงคือเนี่ยไม่ได้มองว่าโดนนี่มองว่าตัวเองเป็นคนสร้างมันคือเขาไม่ได้อยู่เฉยๆเราเกลียดเราอะคือเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเราเนี่ยแหละไปตอแตะไปแย่เขาเองแต่ถามว่ามีความตั้งใจอยากให้คนเข้ามารักมาชอบไหมตอนนี้คือไม่ค่ะคือรู้สึกว่าเราแค่รับผิดชอบสื่อของเรามองแบบนี้แล้วใครจะเพอร์ซีฟมันยังไงเราทำดีที่สุดแล้วเรามีประสบการณ์แทบไม่ต้องรู้จักว่าอูนเป็นยังไงหรืออะไรยังไงแต่แค่รักในแบรนด์ที่เราสร้างก็พอคือจริงๆในช่วงนั้นก็มีการไปหาหมอค่ะเพราะว่ามันมีช่วงที่หนักแต่ว่าอูนเข้ามาในยุคโซเชียลในยุคที่แบบแรกๆคือคนชื่นชมมากๆรู้สึกว่าทำอะไรก็ดีไปหมดเป็นโพสิทีฟใช่ไหมแล้วพอมันมาเนกาทีฟมากๆเราก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องจัดการกับมันยังไงแล้วเหมือนไปหาหมอก็บอกว่าปรากฏว่าเหมือน validation อูนพังเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆเราเติบโตมายังไงมันก็มีผลถูกป่ะคะแล้วพอ validation เรามันพังปุ๊บอะเราจะไม่อยากเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาคอมเมนต์มาเราปรับจนเข็มเนี้ยมันปรับจนไม่รู้ว่าอะไรคือเราแล้วเลยอะแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอะผู้คนเวลาเขาชื่นชมเรามันจะมีคนบางกลุ่มที่เขาอาจจะมองเราเป็นฮีโร่ใช่ไหมคะแต่วันนึงที่เราเหมือนฮีโร่ของเขาคาดหวังไว้100สมมติว่านึงเราได้95เราอาจจะกลายเป็นวิลเลนของเขาเลยถ้าเราทำไม่ได้ 100% อย่างที่เขาคาดหวังไว้ใช่เราจะสามารถเป็นตัวร้ายได้เลยเพราะว่าเขามองว่ามันมีเหตุผลที่เขาด่าเราแปลว่าเราผิดแล้วจุดเพียงจุดเล็กๆจุดเดียวใช่ซึ่งจุดนั้นมันสามารถขยายวงกว้างได้เพราะว่าจุดเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดที่คนอื่นมองร่วมกันแล้วเจอแต่สุดท้ายถ้าเราตั้งใจปรับว่าไม่มีใครใจร้ายกับเราขนาดนั้นมีทั้งชมแล้วก็กลับมาชมแล้วก็ด่าแล้วก็กลับมาชมอะไรเงี้ยซึ่งมองว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราที่เราจะไปคอนโทรลความรู้สึกที่เขามีต่อเราแต่มันคือเราที่เรามองในกระจกวันนี้มึงดีกว่ามึงเมื่อวานแล้ววันนี้มึงมีสติมึงช้าลงมึงทำอะไรช้าซึ่งพอมันจบแค่นั้นว่ากลิ่นของความกลัวมันจางลงครับแต่พอเหมือนวันนี้กลิ่นความกลัวมันไม่ได้ชัดเท่าแต่ก่อนเพราะว่าค่อนข้างโอเคกับตัวเองในกระจกอะค่ะว่าเราควรจะตั้งตัวให้เรารู้ว่าเราผิดได้ทุกวันแล้วเรามีโอกาสที่จะกลับมาถูกต้องและผิดอีกและผิดและถูกเพราะฉะนั้นมองว่ามันเป็นแค่ด้านดีไม่ได้อะไม่งั้นเด็กจะกลัวผิดมากๆเด็กที่เขาตามเรามาเจนซีเจนอะไรที่ตามมาเขาจะรู้สึกว่าถ้าเราผิดเราจะทำยังไงเราจะโดนสาปไหมเราจะโดนลุมไหมก็เลยรู้สึกว่าก็ล้มให้คนเห็นแล้วก็ลุกแล้วก็ล้มแล้วก็ลุกก็ง่ายดีค่ะคนเรามันต้องมีล้มลุกคุกคานกันบ้างไอ้เรื่องวายร้ายกับฮีโร่เนี่ยมันเคยมีคำพูดหนึ่งอยู่นะบอกว่าการเป็นฮีโร่เนี่ยคือเราจะปกป้องคนทั้งโลกแต่เราอาจจะใจร้ายกับเธอหน่อยนะจริงมากแต่พอเป็นวายร้ายเราจะใจร้ายคนทั้งโลกเลยแต่เราจะปกป้องเธอเพียงคนเดียวใช่เพราะว่ามีวันนึงที่ทำให้เตือนสตินี่ว่าปกติสมมติเรานั่งร้องไห้ในรถแบบวันนั้นเราเสียใจมาเราร้องไห้เรายังบอกเขาว่าเป็นภูมิแพ้ได้ซึ่งทำจริงก็แบบเฮ้ยวันนี้ภูมิแพ้หนักเนาะแต่จริงๆคือร้องไห้แล้วแต่ว่ารอบนั้นมันนานแล้วมันต่อเนื่องจนมีวันนึงที่แพ็คอยู่เดินลงมาจากข้างบนจงใจเลยแล้วก็เดินลงมานั่งข้างบนโซฟาแล้วบอกว่าป๊าปี้อยากได้เมียป๊าปี้คืนคุณแม่ในใจเราคือบอกเลยว่าตื่นได้แล้ววันนั้นเป็นวันก็คืออีก3 วันหายเลยเพราะว่าพยายามจะprotect พยายามจะแก้พยายามจะปรับให้กับทุกคนมันไม่ได้เราอีกคนข้างที่ matter ที่สุดที่เดินกับเรามาแล้วเห็นว่าคนมันยอดเยี่ยมมากเลยครับเนี่ยแต่หมายถึงว่าในที่คนที่เรารักมันถึงไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกันมันถึงว่าหลายคนใกล้ตัวคนที่แบบอยู่ข้างเราใช่ซึ่งอุ่นอาจจะเป็นวิลเลนสำหรับคนทั้งโลกก็ได้แต่อุ่นจะเป็นฮีโร่ให้แพ็คแล้วจริงๆเราควรจะง่ายกว่านี้ในการมีความสุขเราไม่เคยฝึกที่จะมีความสุขโดยที่ไม่มีอะไรเลยในขณะที่อุ่นเริ่มต้นมาถึงมันจะทุกข์ถึงมันจะอะไรตอนนั้นเราอยู่ได้เราสนุกนะที่จะได้ลองทำแต่ถามว่าเราภูมิใจตัวเองหรือยังเราก็ไม่เราแบบอุ่นขอโทษพี่แพ็คเกือบทุกวันเลยอยู่นั้นพี่แพ็คก็พูดว่าไม่ได้ชวนมาทำเพราะอยากให้ทำดีชวนมาทำเพราะรู้อยู่แล้วว่าทำได้เขาเป็นความมั่นใจให้เราแล้วในวันเนี้ย
อุ่นก็แค่รู้สึกว่า เราจะไม่เชื่อใจหรอขนาดเขายังรักเราเลยนะก็เลยรู้สึกว่าพอมีพี่แพ็คอุ่นก็เลยมั่นใจในตัวเองค่ะเหมือนเขาขับรถมาส่งอุ่นที่ GMM อะเห็นประตูข้างหน้าใช่ไหมคะเขาจะไม่มีทางส่งอุ่นตรงฟุตบาทเขาจะต้องส่งในจุดที่ใกล้ประตูที่สุดเสมอพอเขาจะไม่ให้อุ่นเดินผ่านที่จอดรถเขาจะให้อุ่นลงตรงประตูเสมอแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาอยากทำให้เป็นสิ่งเดียวด้วยที่เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอย่างเงี้ยมันมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ก็คือเรานอนใช่ปะเขาจะเตรียมพับผ้าให้เพื่อให้เราสอดตัวไปได้ง่ายที่สุดแล้วเวลาเรานอนเสร็จเขาจะเอาผ้าห่อเท้าให้เราทุกคืนแล้วอุ่นงงว่าแบบทำไมแล้วทำมาเป็น10 ปีอะทำไมถึงทำแบบนี้แบบมันมากไปไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีโอกาสที่ตอนพี่แพ็คบวชได้ไปกินข้าวกับมาม่าพี่แพ็คครับก็คือนั่งคุยเรื่องทั่วไปแล้วอยู่มาม่าก็พูดขึ้นมาว่ารู้ไหมว่าตอนเด็กๆอะแพ็คอะเวลาแบบมาม่าไม่สบายอะแพ็คจะวิ่งมาในห้องแล้วก็เอาผ้าห่มอะมาห่อเท้าให้มาม่าแต่ภาษารักของอุ่นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นยังไงครับภาษารักของอุ่นคืออุ่นรักใครคนนั้นจะต้องมีชีวิตที่ดีที่สุดค่ะแต่มันมีสิ่งหนึ่งเวลาเขาทะเลาะกันเขาจะชอบดีเบตกันนี่น่าสนใจนี่น่าสนใจมากใช่ต้องดีเบตค่ะแล้วใครเป็นคนตัดสินว่าการโต้วาทีมันต้องมีคณะกรรมการไงมันไม่มีคณะกรรมการเพราะว่าโกของเรามันเหมือนกันค่ะมันไม่มีใครแพ้มันไม่มีใครผิดใครถูกเวลาโต้วาทีเนี่ยผมอยากรู้ซิจูเอชันที่เกิดขึ้นในบ้าน2 คนโต้วาทีมันจะเป็นยังไงคือเรื่องมันจะเริ่มจากการที่เราไม่เข้าใจอะไรกันบางอย่างก่อนค่ะถ้าในเหตุการณ์นั้นมีอารมณ์ความหงุดหงิดเถียงกันรุนแรงแบบพูดจาเสียงดังอะไรเงี้ยก็จะมีการแยกกันพักก่อนปกติแล้วด้วยความที่บ้านมันมี3 ชั้นใช่ไหมคะพี่แพ็คเขาจะขึ้นไปอยู่ข้างบนสมมติถ้าอุ่นเป็นคนเดินขึ้นไปละกันแล้วก็จะถามเลยว่าพร้อมคุยยังจะไม่มีการเดินเข้าไปแล้วทำไมทำอย่างนี้ไม่มีแต่จะแบบพร้อมคุยยังถ้าคุยกันไปได้ประมาณ5 นาทีเริ่มไม่เข้าใจกันอีกเริ่มเถียงกันอีกพักอีกอุ่นจะไม่ถามเขาว่าทำไมแต่อุ่นจะถามเขาว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกโกรธเพราะว่าถ้าถามว่าทำไมอะคำพูดที่อยู่ในหัวเขาคือมึงไม่รู้ตัวหรอเนาะปะแต่ว่าอุ่นจะถามว่ามีประโยคไหนที่พูดในวันนี้ที่ทำให้รู้สึกไม่ดีหรอซึ่งตัวเขาเองก็จะเมนชั่นมาว่าแบบมันคือสิ่งนี้ที่เราทำถ้าเขาอธิบายด้วยอารมณ์อีกอุ่นก็จะแบบพักก่อนแล้วเราก็จะเดินลงมาก็เป็นดีนะเป็นแบบเป็นจังหวะหาจังหวะซึ่งกันและกันเสียแค่อย่างเดียวในการทะเลาะปวดเข่าจริงใช่ปะมันเดินขึ้นเดินลงแล้วบันไดนั่ง5 นาทีเดินไปกันลง5 นาทีจังหวะขึ้นมาคุยยังถ้ายังคุยยังพอแล้วนะไม่ถ้าบอกยังต้องเดินลงไปก่อนจริงสมมติบางทีมาแล้วเขายังไม่หายไปเลยพอลุกเสร็จปุ๊บได้แล้วใช่มีอยู่แล้วมันมีโมเมนต์ที่กำลังจะหัวเลี้ยวแล้วอะแต่ก็พี่แพ็คหายอุ่นเข่าบวมใช่น้ำไม่เข่าไม่เหลือนะคะทุกวันนี้มีอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่น่ารักเหมือนกันคือทั้ง2 คนทั้งพี่อุ่นพี่แพ็คเนี่ยเป็นคนชมตัวเองออกเสียงใช่คือยังไงชมตัวเองอันนี้พี่แพ็คเป็นคนเริ่มก่อนพี่หล่อมากเลยอย่างเงี้ยจริงเนี่ยพี่แพ็คพูดกับตัวเองจริงเหรอคืออุ่นไม่รู้เขาความมั่นใจนี้มาจากไหนแต่ว่าเขาแบบบางวันเขาก็จะเดินมาแล้วเขาก็จะมองกระจกแล้วเขาบอกว่าสามีมันนี้หล่อมากเลยรู้ตัวปะบางคนฟังแล้วอาจจะครินช์ใช่ป่ะแต่คนที่ทำสิ่งนั้นไม่ได้เลยตอนเด็กๆอย่างเราอะเรามองแล้วแบบไม่ต้องรอให้ใครมาชมเขามีความสุขแล้วตั้งแต่ดูกระจกอะคือเขาไม่ได้กวนด้วยใช่ป่ะคือเขาแบบพูดแบบแฟกต์แบบจงรับรู้ไว้ว่าคุณมีสามีที่หน้าตาดีมากแต่ว่าพอเขาพูดออกมามันทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้บังเอิญเป็นคนน่ารักแต่เขาเวิร์กกับตัวเองเพื่อที่จะเป็นคนน่ารักให้เรานะซึ่งปัจจุบันก็เลยแบบชมสะบัดเลยแบบว่าทุกวันชมสะบัดตื่นมาใส่เสื้อน่ารักแล้วไม่น่ารักชมทุกวินาทีที่มีโอกาสก็ดีนะกินข้าวหมดก็บอกว่าโอ้ไปกินข้าวเก่งมากเลยนะคะจริงเหรอแล้วผมก็อะไรผมจะเขินนะเพราะแบบมันเขินแต่ว่าแม่มาชมอ่ะแต่มันอยู่กันมา17 ปีแล้วอ่ะแต่น่ารักอ่ะเขาทำจนชินแล้วถูกไหมไม่เขินต่อกันแล้วใช่ไหมไม่เขินเลยค่ะสมมติว่าแบบพี่แพ็คเดินตื่นมาตอนเช้าหัวแม่ไปข้างนึงแล้วแต่ว่าโอ้นี่แบบปีน่ารักมากเลยผมเป็นด้วยนะครับเนี่ยน่ารักไม่เหมือนแม่ผมเลยแม่ผมถ้าหัวเบ้มานะมึงไปนอนหนุนหมาที่ไหนเนี่ยมึงไม่หวีเลย
แต่มันดีจริงๆลองไปใช้กันนะคะคือแรกๆมันจะฝืนปากนิดนึง ลองดูลองเริ่มจากชมตัวเองในกระจกก่อน ถ้าพูดกับตัวเองผมรู้สึกว่ายังดูแบบเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายกว่า กูทำนะ จริงเหรอ มันดี กูทำนะ เลย ก็ตอนเช้าตื่นมาวันนี้หรอ จริงเหรอพูดอย่างนี้เลย พูดเลยกูพูดออกมาเลย เสียง เพราะไม่งั้นมันเดินออกจากบ้านแล้วมันไม่มั่นใจ อ๋อเหรอ จะมีคำหนึงที่จริงๆแล้วควรจะชมมากกว่าเรื่องแบบความหล่อความเท่ความน่ารักอีกก็คือความเก่ง มึงเก่ง แล้วหาคนใกล้ตัวที่เขาพร้อมที่จะซัพพอร์ตเราสักคนสองคนก็ได้ที่แบบเหมือนสมมติเราทำงานมันเหนื่อยมากวันนี้เราทำงานเหนื่อยแล้ววันนั้นอะถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็จะรู้สึกว่ามันก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งใช่ไหมคะเราจะไม่มีสแตมป์เด็กดีแต่เหมือนแบบพออุ่นกลับบ้านมาอุ่นเจอหน้าเขาคำแรกก็คือจะว่าวันนี้มันมีเหนื่อยมากเลยแต่วันนี้มันมีเก่งมากวันนี้มันมีเก่งไหมเขาแต่ว่ามันมีเก่งมากจบ อ่ะพอเรื่องความรักแล้วมันจะเริ่มจะอิจฉามากเลยเรื่องเพลงอะนะฮะ อิจฉาเรื่องพี่แพทกว่าเดิมอีกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าอีก ข้าม ถามหน่อย คุยนิดเดียวแล้วกัน คุยนิดนึง เดียว เพราะเพลงจริงๆแล้วมันคือความที่พี่อุ่นอยาก เริ่ม เป็นมาตั้งแต่เด็กนักร้อง ก็ตอนเด็กชอบร้องเพลงค่ะ แล้วก็ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งด้วยนะ ได้ที่1ด้วยนะ เขาบอก3 รอบที่ มันดูเก่งใช่ปะ เก่งนี่ แต่ ลู มั ก นไม่ ทุ่ มี ง ค เล น ย สมัคร มันมีแค่ฉันกับแบบเด็กอีกประมาณ2 คนอะไรเงี้ย ซึ่งพออยู่บ้านใช่ไหมคะ ก็อยากเรียนร้องเพลงมาก ที่บ้านก็ถามว่าเรียนไปเพื่ออะไร จ้ะ เราก็ตอบเขาไม่ได้ เขาก็เลยไม่ให้เราไปเรียนร้องเพลง แต่เขาอะไปบ้านหม้อรู้จักบ้านหม้อไหมคะ รู้จักตรงอันนี้สงกุหลาบ ค่ะ คุณพ่อก็ไปซื้อลำโพงมือ 2กับขาไมค์มือ 2มาแล้วก็ตั้ง แล้วก็ชอบร้องเพลงใช่ไหมเต็มที่เลย เราก็เลยจะกลายเป็นเด็กที่ร้องคาราโอเกะกับตัวเองทุกๆวีค จนวันหนึ่งได้ทำเพลงของตัวเอง มีแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ ครับ เขาบอกว่าอยากทำเพลงไหมเขายินดีที่จะมาสปอนเซอร์ให้ แต่ว่าขอให้ลิขสิทธิ์เพลงนี้เป็นของเขาแล้วเขาเทเราแต่เหมือนอูนติดต่อพี่แอมไปแล้วคุยไปแล้วซึ่งตอนนั้นพี่แอมอาจจะยังไม่ได้เริ่มแต่งก็ได้นะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าศิลปินทำงานไปแล้วก็มีความรู้สึกผิดนิดนึงว่าแบบเราจะถอนงานจากเขาหรอมันไม่ได้ปะวะเราบีบงานเขาไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรทำเองทีนี้เพลงจากเดิมที่เคยเซตเป็นแบบธีมนี้ก็เลยกลายเป็นธีมที่เป็นเราจริงๆแบบเหมือนพี่แอมก็ถามเราว่าแบบชอบอะไรแล้วถ้าคิดว่าฉันชอบอะไรวะ มาแล้วเดี๋ยวจะเข้าแล้ว มันก็จะเราก็ชอบดิสนีย์ใช่ไหมแล้วเราก็ชอบแฮร์รี่เราก็ชอบแบบคาแรคเตอร์ต่างๆเราชอบแฟนตาซีเลยค่ะแต่สิ่งที่เราแบบขาดไม่ได้เลยในชีวิตก็คือสามีของเราเนี่ยมันก็เลยแบบว่าก็อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนูไงแล้วได้เสกไหมหมายถึงว่าไม่ต้องเสกเขารักอยู่แล้วนั่นแหละ ทำเพลงมันก็แมสมากแต่ว่าเพลงดังมาก ดังมากนะแต่วันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนูเนี่ยประมาณนี้มันอยู่ที่ทุกคนทำเพลงแล้วมีท่าเต้นใช่ไหมคะเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าเพลงนี้มันกลายเป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนที่เขาไม่กล้าเต้นอะมาเต้นเพราะเหมือนท่ามันง่ายอะค่ะแต่ว่าเพลงเนี่ยดังออกมามากงานก็มีงานโชว์ตัวมีงานอะไรอีเวนต์งานร้องเพลงแต่ว่างานทุกงานที่เป็นงานที่เกี่ยวกับเพลงพี่ไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าพี่บริจาคหมดเลยใช่ค่ะบริจาคหมดเลยงานไหนก็ตามที่ไม่ใช่ธุรกิจอุ่นบริจาคทั้งหมดค่ะไม่เคยเก็บเงินเอาไว้ถ้าบริจาคให้มูลนิธิอะไรไปบ้างครับคือเหมือนได้รู้จักพี่บีหมอบีเขาทำมูลนิธินาถาซึ่งแต่ก่อนเราจะเข้าใจว่ามูลนิธิเนี่ยคือก็จะลิงก์กับวัดพระบาทน้ำพุแล้วเราจะกระจายเพราะเรารู้ว่าวัดพระบาทน้ำพุอะโหเขาช่วยหมดเลยอะแบบสมมติว่ามีโควิดก็คือเตรียมยาก็คือซัพพอร์ตหมดเลยก็เลยเห็นคนทำงานจริงๆก็เลยรู้สึกว่าเป็น passive income ด้านบุญทางนี้แล้วกันก็คือคนปกติจะมี passive income ที่เราไปลงทุนเอาไว้ใช่ไหมคะสมมติลงทุนตึกอสังหาเนี่ยอุ่นก็ลงทุนไว้กับ entertainment ต่างๆที่เราทำไว้แล้วก็ให้มันเป็นการทำบุญไปเท่าไหร่ยอดที่บริจาคไปทั้งหมด2-3 ล้านได้มั้ย3 ล้านเก็บล้วนเขาพูดได้ง่ายมากเลย 2-3 ล้านแล้วตอนนี้ยังมีงานโชว์ติดต่อมาเรื่อยๆไหมที่เราก็ยังรับอยู่ปกติก็ยังเป็นคือแมวน้องก็ยังไปอยู่ก็ทำใจสมใจไงไม่ต้องถามถึงดวงชะตาดูกันได้ไหมเพลงนี้ผมตั้งเสียงรอสายด้วยนะจริงตั้งไว้ก่อนเผื่อมีคนมาแต่ผมไม่รู้ว่าของพี่บุญแต่ถือว่าคุณได้ทำบุญไปกับผมเราจะบอกคนฟังเสมอว่าทุกๆครั้งที่คุณสตรีมเพลงเราอ่ะคุณได้ทำบุญนะ
แต่เขาบอกว่าเนี่ยทุกวันนี้ติดต่อให้ร้องอีเวนต์มาเยอะแค่ไหนก็คือยังมีความกลัวในการออกไปร้องต่อหน้าคนเหรอเวลาไปอยู่ในที่ที่เราช็อกมากๆอ่ะเราหมุนมือเราจะแข็งอ่ะเนี่ยถ้าเป็นไมค์อย่างงี้เราเห็นว่ามีขาไม้แปลว่ามืออุ่นแข็งมันยากแต่พวกผมก็ยังตื่นเต้นอยู่หมายถึงว่าทุกวันนี้พวกผมก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีไม่แต่ผมว่าเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนของพี่อุ่นดูเข้าใจเพราะว่าสุดท้ายเราไม่ได้แบบเราไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพใช่เราไม่ได้บอลถูกเป็นศิลปินขนาดนั้นเราทำเพราะว่าเราสนุกกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแฟนคลับเขาน่าจะเข้าใจจบเรื่องร้องเพลงไปมันเรื่องที่เราเกิดมาตั้งแต่แรกนะเพราะว่าถ้าคิดถึงเรื่องนี้จะพูดถึงเขามีหัวตราขึ้นมาเขาเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เสมอมาพี่อุ่นอะไปเที่ยวดิสนีย์มันแล้วเยอะมากแล้วก็ผมเคยดูรายการบ้านเขาดิสนีย์คือท่วมมันมีทุกจุดหมดกับดิสนีย์ไปแล้วกี่หลักครับ8อยู่แล้ว8นี่ easy กว่า40 ล้านก็เฮ้ยจริงเหรอไม่ถึงเอามัสคอตมิกกี้เมาส์มาใส่แล้วซื้อสิไม่ถึงประมาณ20-30 ล้านก็เยอะอยู่ดีไม่20ก็เยอะอยู่ดีสิ่งที่แพงที่สุดที่เขาไปซื้อมาเนี่ยคือเป็นลายเซ็นของคุณวอลต์ดิสนีย์นี่คุณอันนี้เป็นลายเซ็นจริงๆของเขานะคะก็คืออุ่นทำธุรกิจได้แล้วก็จริงตอนนั้นก็คือเฮ้ยเป็นลายเซ็นที่อยู่บนเช็คอะครับใช่ค่ะโอ้โหเจ๋งแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคืออุ่นจะกลับไปร้านเดิมทุกปีที่ไปดิสนีย์แลนด์ LA ค่ะ LA แล้วเหมือนตรงบอร์ดเป็นตรงคอมอุ่นมันจะมีที่ตรงเขาเรียกผนังข้างหน้าโต๊ะคอมใช่ปะแล้วเราเว้นที่ตรงกลางเอาไว้เพราะเราฝันว่าวันหนึ่งเราจะไปซื้ออันนี้มาแปะแต่มันแพงมากเลยตอนนั้นไม่กล้าซื้อแล้วแบบไป4 ปี4 ปีติดกันแล้วก็ไปที่ร้านนี้แล้วก็พูดกับพี่แพคทุกปีเลยนะว่าเนี่ยวันนึงเราคงได้กลับมาซื้อเนาะอะไรเงี้ยทีนี้พอประมาณปีที่4ที่ซื้อมาค่ะคนดูทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่าถ้าพรุ่งนี้มาแล้วมันไม่อยู่ตรงนี้แล้วคือน้ำตาอุ่นลื่นแล้วแบบว่าไม่ได้แหละ4 ปีที่เรารอเขามาแล้วบนเช็คนั้นบนเช็คอันนั้นนะคะมันจะมีวันที่สั่งจ่ายเป็นวันที่10 สิงหาคมวันที่เงินออกคือ12 สิงหาคมวันที่สั่งจ่ายคือวันที่10 สิงหาคมเป็นวันที่ Diamond Grade ทำรูปลงอินเทอร์เน็ตวันที่12 สิงหาคมเป็นวันแรกที่มีเงินเข้ามาใน Diamond Grade นะคะเช็คชิ้นเนี้ยมันเป็นวันที่เนี้ยแล้วถ้ามันไม่ใช่วันที่นี้แล้วเราก็คงจะแบบเสียดายมากๆเลยแล้วชิ้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเงินไทยประมาณ800,000ค่ะมันมีผลต่อการทำงานเรามากๆเลยแบบการที่ได้นั่งเราเห็นเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าหนูจะทำงานให้คุณพ่อภูมิใจนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วแต่ไปเถอะ800,000คุ้มเขาซื้อนี่ไม่พอเขาซื้อค่าเป็นเหมือนค่าเป็น membership รายปีของ Disney World ใช่ค่ะคือความพิเศษมันคืออะไรคำว่า annual pass มันคือรายปีใช่ซึ่งเราสามารถเข้าปาร์คกี่ครั้งก็ได้ค่ะแต่ปกติมันจะประมาณคนละ 50,000 ต่อปีไม่ได้แย่มากโอเคนะโอเคเลยแต่ประเด็นคือเราอยู่ไทยอันนี้คือใช้ได้ที่อเมริกาค่ะเท่านั้นปกติอุ่นไปอุ่นจะอยู่ดิสนีย์ประมาณ1 เดือนอยู่แล้วค่ะนอนอยู่ในโรงแรมในดิสนีย์ถูกไหมมันจะมีโรงแรมดิสนีย์ใช่ก็วนไปแล้วก็ประมาณเดือนนึงซึ่งพี่แพ็คเองเขาก็อยู่กับเราใช่แล้วพี่ไปด้วยกันทำอะไรเดือนนึงทำงานก็สมมติตื่นมาเคลียร์งานซึดใช่ค่ะเข้าปาร์คแล้วก็ออกมาเคลียร์งานหรือไม่ก็เอางานเข้าไปทำในปาร์คอะไรเงี้ยเขาชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่ในปาร์คอยู่ในสวนเป็นฟิลเราไปรีทรีตบางคนไปโรงแรมทะเลบางคนไปดูวิวภูเขาเขาชอบอยู่ในดิสนีย์ปีนี้รอบนี้เราอยู่น่าจะประมาณ75 วันประมาณ2 เดือนครึ่งค่ะผม2 เดือนผมอยากเห็นเลยว่าพี่แพ็คหน้าตอนจะกลับเป็นยังไงคือพี่แพ็คเขาเป็นคนชอบดิสนีย์เหมือนพี่อุ่นบ้าหรือว่าจริงๆเขาเฉยๆพี่แพทชอบเดินทางค่ะเขาก็ชอบไปเปิด experience อะไรเขาชอบเดินทางแต่เขาอยู่ดิสนีย์เขาไม่ได้เดินทางเขาเดินทางอยู่คือพี่อุ่นอยู่2 เดือนผมเข้าใจได้แบบโอเคเลยแต่พี่แพ็คในวันที่สมมติวันที่15-16เขาเริ่มจะเป็นยังไงแล้วตอนนั้นแต่อุ่นเดินเข้าปาร์คคนเดียวไงหมายถึงว่าแล้วเขาอยู่ไหนพี่แพ็คชอบนอนค่ะซึ่งเขาชอบไหมหรือเขาอยู่เขาชอบใช่ไหมลองคิดเขามี experience ของ vacation ที่เขาฝันไว้ว่าอยากจะเป็นก็คือเขาแค่อยากได้รีสอร์ทที่สวย
พร้อมกับวิวที่สวย แล้วเขานั่งอยู่ตรงนั้น ไม่เล่นมือถือด้วย ก็คือนั่ง แล้วที่ดิสนีย์มี มี โอเค แล้วก็หายเขา จบวินวิน เคลียร์นะ วิน เคลียร์นะ โอเคเคลียร์ LA นะ LA เอาเลยมันก็มีโรงแรมที่มองไปแล้วมันเห็นดาวน์ทาวน์ดิสนีย์คนเดินไปเดินมามันเห็นดูพลุจากห้องได้เลยก็มี อยากรู้ว่าถ้าพี่มองผมกับมาร์กอะเป็นตัวละครในดิสนีย์อะ อืม ผมให้เลือกว่าผมควรจะเป็นตัวอะไรมาร์กควรเป็นตัวอะไร เวลาอุ่นดูคาแรคเตอร์ดิสนีย์อ่ะอุ่นจะไม่ได้มองรูปลักษณ์หน้าตาเลยนะคะ ผมชอบสติชครับ ก็ไม่แปลกใจ แต่ว่าอันเนี้ยได้ energy คือถ้าให้นึกถึงเฟยถ้าให้นึกเป็นเรื่องก่อนอ่ะอุ่นจะนึกถึงเรื่องแนวแบบแก๊งไลออนคิงเหมือนที่ ไปชอบซิมบ้า ซิมบ้าสเตชมีความคล้ายกันอยู่นะถ้าให้พูดถึงอะ จริงปะ เป็นคาแรคเตอร์ที่ reckless เหมือนกัน คืออะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบ reckless ภาษาไทยมันคือแบบ พร้อมที่จะ สมบุกสมบัน ทำลายอ่ะสิ่งหนึ่งที่เขามีร่วมกันด้วยนอกจากความ reckless ก็คือ เขาต้องการที่จะดีไซน์แพทเทิร์นชีวิตของเขาเอง เหมือนอย่างซิมบ้าอย่างเงี้ยเดินตามพ่อก็จริง แต่เขาอยากจะเป็นเจ้าป่าในแบบที่เขาจะเป็นอ่ะ แล้วก็คาแรคเตอร์ของสเตชมันจะมีความแบบทะลุทำลายข้าวของอะไรเงี้ยแต่ at the end of the day อะสเตชมันเป็นเด็กที่น่าสงสารมากคือเขารู้สึกว่าเขาไม่belongนั่นหมายความว่าเซนส์ของเฟยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ต่างแบบเรามีความต่างในตัวอยู่เยอะมันจะมีฉากนึงที่สเตชเปิดหนังสือขึ้นมาซึ่งหนังสือเล่มนั้นคือลูกเป็ดขี้เหร่ถ้าไปสังเกตเขารู้สึกเหมือนเขาเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ อุ้ยโหจำซีนนั้นได้ด้วย ใช่ที่ไม่รู้จะbelong กับใครไม่รู้ว่าเอาตัวเข้ามาอยู่ใน family เนี้ยเขารักเราจริงๆไหมเขารับเราจริงๆไหมแต่สุดท้ายปลายทางเรื่องอะสเตชเลือกเองว่านี่คือ family เขาถ้าเฟยเป็นคนที่ชอบสเตชมากอาจจะเป็นคนที่ชอบเลือกคนใกล้ๆตัวด้วยตัวเองไม่ชอบที่จะถูกบังคับให้ไปอยู่ในสังคมที่ตัวเองไม่ชอบไม่ถนัดใช่แล้วสังคมน่าจะสำคัญ เฮ้ยนี่คือศาสตร์ดูดวงใหม่เนี่ยนี่คือศาสตร์ดูดวงแห่งวงการดิสนีย์เพราะว่าคาแรคเตอร์มันสะท้อนคนดูไงใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฟยอาจจะเอนจอยมากๆถ้าอยู่ในไวบ์ของบรรยากาศที่เราอะเป็นตัวเองได้แบบ 100%เราพร้อมที่จะแบบปัดนู่นปัดนี่คนก็ขำอะไรอย่างเงี้ยขอเซิร์ชการ์ตูนดิสนีย์อยากรู้ตัวเองตอนแรกผมเลือกไปคือผมมาเลือกแซดเน็ตไปในเรื่องอินไซด์ เลือกแซดเน็ตใช่ไหมแซดเน็ตเป็นคาแรคเตอร์ที่เป็นซัพพอร์เตอร์ที่ดีที่สุดเลยที่ดิสนีย์เคยสร้างมาคาแรคเตอร์หนึ่งเพราะว่าในขณะที่จอยใช่ไหมในอินไซด์จะมีจอยใช่ไหมคะจอยเนี่ยอยู่ตรงนั้นเสมอเวลาแฮปปี้เนาะแบบคุณลันลามาฉันลันลาด้วยแต่ sadness จะอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคอะแล้วเขาจะอยู่โดยที่ไม่ตัดสินเลยด้วยแล้วก็ไม่ได้ต้องการเครดิตด้วยเพราะว่าจริงๆคาแรคเตอร์ sadness เป็นตัวสีฟ้าใช่ไหมเขาถูกดีไซน์มาจากหยดน้ำตานะคะแล้วลองคิดดูดิว่าถ้าคนเราเวลาทุกข์มากๆอะเราทุกคนบอกว่าอย่าร้อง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 แล้ว sadness มาบอกว่าร้องเลยร้องเลยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เองอะไรเงี้ยนั่นคือ sadness นั่นหมายความว่าคุณน่าจะเป็น supporter ที่ดีมากแล้วก็อาจจะ appreciate มากๆถ้ามีใครอยู่ข้างๆแล้วรับเราได้ในทุกๆความอ่อนแอและแข็งแรงก็มีความเป็นมาร์กอยู่นี่แต่อยากรู้ว่าชีวิตที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยการที่เราสามารถบินไปเรื่องบินไปดิสนีย์เพื่อหิวใจตัวเองได้การที่เราสามารถใช้เงินโดยทำเพลงมาแล้วไม่ใช้เงินแล้วไปบริจาคได้การที่มันได้สิ่งนี้เพราะมันคือ privilege หลังอย่างหนึ่งที่เราเกิดจากการประสบความสำเร็จจากการที่เรามีเงินเราถึงทำสิ่งนี้ได้ถูกปะใช่ค่ะแน่นอนอ้นมองว่าชีวิตตัวเองตอนเนี้ยแค่แบบไม่ต้องมานั่งคิดว่าวันนี้จะมีเงินไปทำนู่นทำนี่ไหมแบบเรามีข้าวเต็มโต๊ะไหมเราอยากเดินทางไปไหนเราเดินทางได้ไหมอ้นว่านี่คือชีวิตที่สะดวกสบายที่สุดแล้วก็ no complain แบบคำว่า no complain หมายถึงว่าอุ่นไม่น่าจะมีสิทธิ์มาบ่นที่สุดแล้วอะจริงๆมันก็คือเราไม่อยากเป็นคนที่มีแล้วไปทำร้ายคนอื่นเลยอะก็จะพยายามใช้ชีวิตให้ดีแต่ว่าก็ดีใจที่มีชีวิตนี้นะไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่เหมาะสมเพราะรู้สึกว่าเราก็ทำงานแต่ก็ไม่ได้ take it for granted ไม่ได้ไม่ค่ะไม่รู้สึกว่ามันสบายแล้วทุกวันนี้ก็ยังเจ๋งได้พรุ่งนี้มันอาจจะล้มละลายก็ได้ธุรกิจไม่มีความมั่นคงนะคะโอเคครับสุดท้ายโกต่อไปในชีวิตตอนนี้คืออะไรอยากมีสติเยอะๆค่ะอยาก live in the moment อยากรู้อยาก
เข้าใจว่าสติตัวเองตอนนี้มาอยู่ที่ไหน อยากรู้ว่าตอนนี้ความเศร้าเกิดจากอะไรความทุกข์เกิดจากอะไรแล้วจัดการมันได้ handle ตัวเองได้ค่ะวันไหนเราเสียใจอย่างเงี้ยอุ่นอยากให้ความเสียใจนั้นมันอยู่กับเราสั้นที่สุดหรือว่าถ้าดีใจจนเตลิดอย่างเงี้ยก็อยากให้ตัวเองเข้าใจในวันนั้นว่ามันชั่วคราวอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่เป็นภรรยาพี่แพ็คอยู่เป็นแม่ค้าของทุกคนอยู่เป็นนักธุรกิจที่ ethical คือไม่เอาเปรียบใครค่ะแค่นี้เลยที่ต้องการโอเคสุดยอดครับอยากให้แนะนำหน่อยว่าใช้โซเชียลอย่างฉลาดต้องทำอย่างไรอุ่นว่าโซเชียลเหมือนอาหารอุ่นว่ามันเหมือนเรากินข้าวมันมีบางเมนูที่เรากินไม่ได้กินแล้วแบบร่างกายเราไม่ไหวอย่างเงี้ยขย้อนออกมาอย่ากินอย่าแม้กระทั่งจะได้กลิ่นมันอะไรลบได้ลบไปเลยไม่ต้องไปฝืนอยู่ตรงนั้นเราเข้าใจแต่ก่อนอุ่นจะหนักมากๆเพราะอุ่นพยายามจะเข้าใจและพยายามจะปรับแก้เข้าใจแต่เราเป็นใครอ่ะเราเป็นใครเราเป็นพระพุทธเจ้ายังไม่สามารถมานั่งคุยกับทุกคนได้อันนี้คือเรารู้สึกว่าทุกคนเขามีสิทธิ์ในการเป็นชีวิตเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นคนชั่วคนดีอะไรของเขามันไม่เกี่ยวกับเราเลยอ่ะเราแค่ต้องเสพในสิ่งที่อร่อยสำหรับเราเฮลตี้ค่ะอันนี้อุ่นว่าสำคัญที่สุดแล้วอะไรที่มันสมมติทำผิดพลาดไปแล้วเข้าใจว่าความผิดพลาดนั้นอ่ะไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเราความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วถูกป่ะเป็นมนุษย์อ่ะแต่ว่าหลายๆครั้งพอเรา involve กับความผิดพลาดนั้นเยอะมากอ่ะเราจะสูญเสียอะไรไปได้เยอะมากเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่อ่ะเพราะว่าณจุดนั้นเวลาคนมันไม่มีสติมันก็ลุมกันนะซึ่งอันนี้เป็นพฤติกรรมมนุษย์ปกติมันไม่ได้มีใครผิดเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่กฎหมายจัดการไม่ได้จัดการตัวเองค่ะแล้วก็ถ้าเป็นด้านดีก็เช่นเดียวกันสมมติว่าเขาชมเราดีใจกับเราสรรเสริญเราก็อย่ามองว่านั่นก็คือเราเช่นกันอ่ะมันเป็นแค่ผลงานในอดีตของเราที่ทำให้เขาเห็นว่าโอ้สิ่งนี้ดีจังหมายความว่าพรุ่งนี้มันก็อาจจะล่มสลายไปก็ได้อย่ายึดติดกับมันให้รับรู้ในการมีอยู่ของมันแต่อย่าเอาใจไปยึดติดกับมันว่ามันจะอยู่ตลอดไปทั้งเรื่องดีและไม่ดีใช่ตื่นมาขยันทุกวันตื่นมาแก้ปัญหาทุกวันแล้วเราภูมิใจในตัวเองมากขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยก็พอแล้วค่ะขอบคุณพี่อุ่นมากนะวันนี้ขอบคุณพี่อุ่นมากเฮ้ยอยากให้ฝากช่องสักนิดนึงช่องของเราที่เรามีอยู่ตอนนี้ฝากวันไทม์ด้วยนะคะใดๆก็ตามที่คลอดออกมาจากวันไทม์ก็ตั้งใจทำเสมอค่ะแล้วก็หวังดีเสมอเลยแล้วก็เดอะเชสลานะคะก็จะเป็นช่องทางส่วนตัวเอนเตอร์เทนเมนต์ต่างๆก็ฝากติดตามกันได้ค่ะชื่อเดียวกันทุกที่เลยค่ะครับผมแล้วก็ Diamond Grain นะฮะ Diamond Grain ฝากด้วยนะคะเอาละครับวันนี้ล้นฟีดของเราหมดเวลาแล้วครับกลับมาเจอกันวันอาทิตย์หน้านะครับทางช่องวัน31วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับจริงๆแล้วแม่เป็นมอญครับแต่พ่อเป็นผ้าห่มครับพี่แบบเซนหลังคิดว่าความเป็นอีสานที่แบบพราวมากคืออะไรจริงๆแล้วอีสานไม่ใช่สถานที่ครับแต่อีสานคือผู้คนเราจะให้พี่โอลงสูงยังพี่โอโดนนะพี่น้ำเย็นสมมุติจะจีบผู้หญิงสักหนึ่งคนอ่ะวิธีการจีบเราเป็นไงของผมจะใช้อันเดิมตลอดเวลาคือใครอยากเป็นเศรษฐีใช่น่าสิถ้าตอบมางี้คุยกันยาวเลย